เอาตะกแตนมาตัวเนี้ยเนี่ยถ่ายไว้เนี่ยตะกแตนตายตัวใหญ่นะตะกแตนแล้วมันก็อยู่ในรูเนี่ยรูมันอยู่ในรูอ่ะเนี่ยมันเข้าไปในรูเนี่ยนี่ออกมาแล้วเนี่ยมันเอาตะกแตนลงรูมาดูกันว่าเรียบร้อยมันจะลาบที่มือกู